คาปา2ตัวนี้ขนานกัน2ตัวนี้ขนานกันจากนั้นเขาเอา2ตัวเนี่ย2ชุดเนี่ยมาอนุกรมพออนุกรมเนี่ยมันจะรับแรงดันได้สูงขึ้นนะครับแล้วคราวนี้ตอนที่เราอินเวอร์เตอร์ขึ้นไปเนี่ยทุกท่านอยากรู้ไหมว่าไฟตรงนี้จะกี่โวลต์นะครับนี่คือจุดอันตรายนะครับ Welcomeสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้ก็มี FC นะครับส่งUPS นะครับที่เป็นระบบ switching นะครับหรือพูดง่ายๆก็คือมันเป็นระบบที่แบ็กอัพนะครับมันก็คืออินเวอร์เตอร์ที่มีแบ็กอัพในตัวนะครับเป็นระบบไฮบริดนะครับหรือระบบผสมไฟบ้านนะครับแล้วยังสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้แบบบายพาสหรือแบบแบ็กอัพได้นะครับบายพาสมันจะใช้ไฟบ้านบายพาสออกไปให้โหลดเลยนะครับแต่ว่าถ้าใช้โหมดแบ็กอัพหรืออินเวอร์เตอร์เนี่ยนะครับมันจะมีการสลับการทำงานนะครับโดยที่มันจะทำไฟชุดบูตไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งก็จะบูตไฟบ้านนะครับเป็นไฟ PFC เข้าไปผสมกันอยู่ที่คาปาแต่ว่าความหมายของการผสมเนี่ยมันจะทำแรงดันต่างกันนิดหน่อยนะครับเพื่อให้ไฟพระเอกนะวิ่งได้ก่อนส่วนไฟรองเนี่ยจะรอสแตนบายนะครับไฟรองก็คือไฟที่อินเวอร์เตอร์จากแบตขึ้นไปนะครับจะมาสแตนบายรอแต่จะโดนไฟบ้านที่บูตมาเนี่ยแซงมารอนะครับแซงมาก่อนจากนั้นเนี่ยถ้าเราใช้โหมดอินเวอร์เตอร์ใช่ไหมไฟเนี่ยมันจะสวิตช์จากไฟ DC High Volt ตัวนี้มาเป็นไฟอินเวอร์เตอร์ AC ออกไปใช้งานแต่ถ้าเราใช้โหมดบายพาสเนี่ยมันจะสลับไฟบ้านผ่านรีเลย์นะครับบายพาสจากรีเลย์ผ่านฟิลแล้วก็ไปต่อรีเลย์เลยนะครับง่ายๆแบบนั้นเลยตัวเนี้ยนะครับความอันตรายของอินเวอร์เตอร์เหล่านี้นะครับมันมีนะก็คือจุดตรงนี้คาปาที่เขาอนุกรมกันเนี่ยตัวนี้จะเป็นแรงดันสูงมาก High Volt นะครับกี่โวลต์เนี่ยเดี๋ยววันนี้มาลองวัดกันดูนะครับทุกท่านจะได้รู้ถึงความอันตรายแล้วก็จะได้ศึกษาหาข้อมูลนะครับก่อนการตรวจซ่อมหรือก่อนการใช้งานนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าลูกค้าท่านนี้ส่งมาเนี่ยก็ด้วยอาการที่บอกว่าเสียบไฟแล้วมันทำงานเลยแล้วเวลาไฟดับเลยนะครับไม่ได้สำรองไฟแต่ไฟแบตมีปกตินะครับลูกค้าท่านนี้ก็จะได้ทราบด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเพราะว่าเราอาจจะยังไม่รู้วิธีการใช้งานมันอย่างถูกต้องนะครับอินเวอร์เตอร์ลักษณะนี้เวลาเสียบไฟบ้านเข้ามาเนี่ยเครื่องจะทำงานเลยนะขั้นตอนที่1เป็นโหมดบายพาสเลยทำงานทันทีทำงานที่1ส่วนมากก็คือจะมาชาร์จแบตละ1ตัวชาร์จแบตแล้วนะครับอีกชุดหนึ่งจะเป็นชุด12นะครับไปเลี้ยง MCU เลี้ยง MCU เสร็จปั๊บ MCU ทำงานเนี่ย MCU รู้ว่าไฟมาแล้วมันจะบายพาสไฟบ้านเนี่ยไปใช้งานก่อนแต่ทันทีที่เรากดเปิดเนี่ยนะครับมันจะสลับไฟแล้วมันจะไม่ใช้ไฟบ้านไปใช้งานแล้วมันจะใช้ไฟบ้านเนี่ยมาบูตเข้าระบบตรงนี้แทนแล้วมาผ่านกระบวนการอินเวอร์เตอร์แล้วก็ค่อยไปใช้งานนะครับแล้วก็จะสั่งชุดบูตคอนเวอร์เตอร์นะครับผ่านหม้อแปลงตัวนี้นะครับไปผสมไฟกันไว้อยู่ในนี้นะผมจะเรียกว่าการผสมไฟหรือการแซงไฟกันนะขึ้นอยู่กับโหลดนะครับถ้าโหลดกินกระแสเริ่มสูงเนี่ยมันจะเริ่มดึงไฟทั้ง2อย่างบาลานซ์แต่ถ้าโหลดกินไฟน้อยเนี่ยนะครับไฟชุดใดชุดหนึ่งที่แรงดันสูงกว่ามันจะเป็นคนใช้ก่อนตัวแรกนะจริงๆมันเรียกว่าการแซงไฟหรือผสมไฟนะครับเวลาที่เรากดเปิดเนี่ยมันจะสลับจากโหมดบายพาสเป็นโหมดอินเวอร์เตอร์เนี่ยพร้อมจะทำงานแล้วนะครับแล้วก็ออกไปใช้งานทำงานแล้วแต่เวลาไฟดับเนี่ยไฟบ้านดับเนี่ยชุด PFC ของไฟบ้านเนี่ยจะหยุดการทำงานโดยอัตโนมัติหยุดการทำงานโดยอัตโนมัติเนี่ยชุดนี้ซึ่งทำไว้อยู่แล้วและรออยู่แล้วมันก็ได้ไฟออกไปเต็มที่อยู่แล้วแล้วก็ทำงานอย่างต่อเนื่องยาวนานทำไปเรื่อยๆจนกว่าแบตจะหมดจนถึงแรงดันต่ำสุดที่เขาโปรเทคเอาไว้มันก็จะดับการทำงานทันทีหรือทำไปแบตยังไม่หมดเลยมันก็ทำต่อนะครับทำต่อไปจนไฟบ้านมาเนี่ยมันถึงจะใช้จากอินเวอร์เตอร์นี่น้อยหรือใช้จากแบตน้อยมันก็มาบูต PFC จากไฟบ้านแทนมันก็จะดังแป๊กนะครับไฟบ้านเข้ามาปุ๊บมันก็จะบูตต่อบูตแซงไฟมาก่อนนะใช้ไฟบ้านก่อนเพราะว่าไฟบ้านแรงดันสูงกว่ามันจะมีสิทธิ์ได้เดินกระแสก่อนนะครับไฟบ้านแรงดันสูงกว่ามีสิทธิ์ได้เดินกระแสก่อนจากนั้นก็มารออินเวอร์เตอร์นะครับไปใช้งานนะระบบเขาเป็นแบบนี้นะครับลูกค้าท่านนี้ก็ส่งมาจากยะโสธรเลยนะก็ยินดีต้อนรับนะลูกค้าแถวยะโสก็มีแล้วนะครับเป็น FC ของช่องหรืออย่างไรนะครับจริงๆร้านซ่อมอินเวอร์เตอร์เนี่ยเยอะมากเลยนะเยอะมากร้านผมเป็นร้านเล็กๆเองนะครับก็เน้นทำ YouTube เน้นทำคลิปนะครับเน้นทำ YouTube เน้นทำคลิปเน้นทำคอร์สนะครับยังไม่ได้รับงานพวกนี้อย่างมากมายมากนะครับแต่ว่าปลายทางนะรับแน่นะครับปลายทางนะรับแน่ๆแต่ว่าตอนนี้คือเราเร่งทำคอร์สก่อนทำคอร์สเนี่ยเพื่อสร้างโน้ตฮาวให้กับทุกท่านนะครับไปต่อยอดนะครับจะได้ใช้งานอย่างปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ซ่อมคอมพิวเตอร์เรือนไม้ซ่อมอินเวอร์เตอร์ UPS นะครับแล้วก็ซ่อมอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็ทำไว้ให้อย่างหลากหลายเลยในคอร์สนะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบการเปิดก่อนนะครับลูกค้าบอกว่าไฟดับระบบอินเวอร์เตอร์ไม่ทำงานระบบสำรองไฟไม่ทำงานโอเคตอนนี้ก็คือพูดง่ายๆคือตอนนี้คือไฟดับอยู่นะไฟดับอยู่เพราะว่าผมยังไม่ได้ต่อไฟบ้านเข้ามานะครับอันนี้คือสายไฟบ้านของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับตัวนี้นะคือสายไฟบ้านเดี๋ยวผมเลื่อนมาทางนี้ตัวนี้คือสายไฟบ้านของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับยังไม่ได้เสียบนะครับถ้าเราตรวจซ่อมเสร็จแล้วเราได้จากแบตเนี่ยอันตรายมากเพราะว่าแบตจำกัดกระแสไม่ได้นะครับผมจะมี power supply นะครับ power supply ของผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่ผมได้รังสรรค์ modify ออกแบบมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเลือกแรงดันได้ถึง4ระดับจริงๆว่าจะแถมระบบ96โวลต์ไปด้วยแต่ว่าแหมพอดีเหนื่อยแล้วเอาแค่81โวลต์ก่อนนะครับ96โวลต์นี่ก็รอก่อนนะครับเอาถึง81โวลต์ก่อนนะแต่จริงๆระบบที่เรียกเนี่ยจะเป็น36 48 60และ72นะครับตัวนี้นะเดี๋ยวเราเปิดไฟเข้ามาเลยนะครับตอนนี้ผมเลือกระบบไว้ที่ระบบ48นะครับตัวนี้นะ48ปั๊บ48จะทำงานเลยเพราะว่าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้มันเป็นระบบ48นะเปิดไฟเข้ามาครับ48แล้วแต่ทำไมแรงดันออก53ละพี่นะครับนั่นก็เพราะว่าเราจะต้องทำแรงดันออกให้สูงกว่าแรงดันระบบเสมอนะครับระบบ48เป็นระบบที่เรียกแต่แรงดันออกเนี่ยเป็นระบบ54นะคราวนี้นะอันนี้คือ power supply นะครับแล้วก็ต่อผ่านไฟบวกไฟลบเข้ามานะผ่านสายวิ่งเข้าอินเวอร์เตอร์ของเขานะครับมาทะลุทางโซนนี้นะแล้วก็ตอนนี้ไฟตรงนี้มีแล้วนะปลายทางจะยังไม่มีการกินกระแสนะครับต้นทางก็ยังไม่มีการกินกระแสนะครับกระแสก็คือเป็น0 แอมป์อยู่นะครับเดี๋ยวเราไปวัดดูนิดนึงนะครับนี่คือไฟแบตนะแบต53โวลต์เข้ามาแล้วนะครับแบต53โวลต์เข้ามาแล้วนะครับจากนั้นเดี๋ยวเราอินเวอร์เตอร์ดูเลยนะครับผมจับย่าน AC นะแล้วผมจับ Output นะครับผมจับที่ Output นะครับของตัว UPS นะครับ UPS ตัวนี้ Output จะมีแค่3ช่องนะครับผมให้ดู UPS เนี่ยจะมี Output แค่3ช่องเองนะครับก็ใช้งานอย่างง่ายมากนะครับ UPS 3ช่องจะเป็นปลั๊กแบบนี้นะปลั๊กหัวเล็กนะครับมาตรฐานเลยก็ปลั๊กไฟบ้านทั่วไปก็เข้าได้อันนี้คือ Output นะ3ช่องแล้วก็จะไม่มีช่องอะไรเลยนะครับจะไม่มีช่อง bypass อะไรให้กวนใจเพราะว่ามันเป็นระบบ True Online นะครับที่มีการผสมไฟบ้านหรือการแซงไฟบ้านเข้ามาผมจับ AC นะครับรอนะคราวนี้เวลาเรากดเปิด UPS เนี่ยสำหรับตัวซินโดมตัวนี้นะครับซินโดม TE 2000A เนี่ยกดแช่ไว้2วิได้ยินเสียงดังตี๊ดแล้วปล่อยนะ3 2 1กดแช่ไว้จนได้ยินเสียงดังตี๊ดแล้วปล่อยนะครับหรือกดแช่ไว้2วิได้ยินเสียงดังตี๊ดแล้วปล่อยกดเปิดนะ3 2 1ถ้าไม่ได้ยินเสียงดังตี๊ดห้ามปล่อยนะครับคราวนี้ระบบอินเวอร์เตอร์กำลังทำงานแล้วนะครับพอระบบอินเวอร์เตอร์เริ่มทำงานเนี่ยเราก็จะเห็นมีการเริ่มกินกระแสของฝั่งต้นทางหรือแบตเตอรี่เข้ามาตอนนี้ก็คือกินกระแสมากขึ้นได้ยินเสียงรีเลย์แล้วไฟเอาท์พุตก็ออกเรียบร้อยนะครับไฟเอาท์พุตออกเรียบร้อยนะไฟเอาท์พุตออกเรียบร้อยได้ยินเสียงรีเลย์ต่อให้โหลดไปใช้งานกินกระแสต้นทางประมาณนี้นะครับ1 แอมป์นะครับ1 แอมป์กว่านะประมาณนี้นะครับนี่คือระบบอินเวอร์เตอร์เนี่ยทำงานได้ปกติแล้วนะครับพูดง่ายๆก็คืออันเนี้ยจริงๆคือไม่มีไฟบ้านนะไม่มีไฟบ้านเขาก็ทำงานนะครับอันนี้ผมปิดแล้วนะครับปิดแล้วนะมันเสียงดังนะครับผมปิดนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพูดอธิบายปิดแล้วนะครับการปิดก็เหมือนกันนะการปิดเนี่ยต้องกดแช่ไว้จนกว่าจะได้ยินเสียงดังแป๊กแล้วปล่อยนะครับการปิดก็เหมือนกันกดค้างไว้ประมาณ2วิแล้วปล่อยหรือกดค้างไว้2วิจนได้ยินเสียงดังแป๊กแล้วปล่อยนะครับระบบเขาเป็นแบบนี้ก็คือพูดง่ายๆคือเราจะต้องเรียนรู้และเข้าใจเขาก่อนนะครับก่อนการใช้งานนะครับคราวนี้เวลาถ้าเราจะทดสอบกับไฟบ้านเนี่ยเราจะทดสอบกับแบตเตอรี่ลอยแบบนี้ไม่ได้ถ้าเกิดเราจะทดสอบกับไฟบ้านเนี่ยนะครับที่ว่าไฟบ้านมาแล้วตัดต่อเนี่ยเราจะใช้ power supply แบบนี้ไม่ได้นะไม่เหมาะนะเพราะมันระบบ switching มันจะมีการดันกันไปกันมานะครับแรงดันมันจะ
มันจะสู้กันนะครับมันจะสู้นะถ้าเราจะทดสอบกับไฟบ้านเนี่ยตามคำแนะนำของผมนะคือจะต้องใช้งานกับแบตเตอรี่นะอันนี้คือพูดง่ายคือเราทดสอบอินเวอร์เตอร์ก่อนอินเวอร์เตอร์เนี่ยทำงานได้หมดแล้วนะครับอินเวอร์เตอร์ทำงานได้ไฟออกนะครับแบบนี้ถือว่าปกตินะครับอินเวอร์เตอร์ทำงานได้แล้วไฟออกแบบนี้ปกติให้เราต่อระบบแบตได้นะครับเพราะว่าระบบอินเวอร์เตอร์เขาไม่ช็อตแล้วไงให้เราต่อกับระบบแบตได้แล้วก็ต่อกับไฟบ้านเข้ามานะครับ power supply แบบนี้เราเรียกว่าแรงจ่ายเสมือนนะแรงจ่ายไฟ DC เสมือนหรือแรงจ่ายแบตเตอรี่เสมือนนะครับแบบนี้จะไม่นิยมเอาไปทดสอบกับไฟบ้านตรงๆนะครับมันจะเกิดการดันกันนะครับดันกันนะมันอันตรายอยู่นะครับอันตรายคราวนี้มีจุดหนึ่งที่ผมอยากจะวัดให้ดูนะครับก็คือผมอยากจะรู้ว่าเจ้าจุดไฟ DC ตรงเนี้ยนะครับมันเป็นไฟ DC กี่โวลต์ที่เขาจะไปสวิตช์เป็นไฟเพียวสายให้เราไปใช้งานนะครับถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์ทั่วไปนะครับไฟก็จะเป็นประมาณสัก390 420นะครับแต่อินเวอร์เตอร์เหล่านี้ทำแรงดัน DC เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปวัดทดสอบกันนะครับเป็นวัดเป็น DC นะครับจุดที่จะวัดก็คือผมได้ทำจุดวัดเอาไว้แล้วนะครับก็คือหลัง R เนี่ยแหละนะหลัง R เนี่ยอันนี้ก็คือขั้วลบขั้วบวกนะเป็น R ที่ป้องกันสัญญาณรบกวนหรือป้องกันสัญญาณความถี่นะครับให้กับขั้วลบกับขั้วบวกเลยนะครับเป็น R เสริมศักยภาพนะครับจุดสำคัญก็คือขั้วบวกตรงนี้นะครับขั้วบวกนะมันจะเชื่อมกับไฟบวกส่วนขั้วลบจะเชื่อมกับไฟลบคาปา2ตัวนี้ขนานกัน2ตัวนี้ขนานกันจากนั้นเขาเอา2ตัวเนี่ย2ชุดเนี่ยมาอนุกรมเพราะอนุกรมเนี่ยมันจะรับแรงดันได้สูงขึ้นนะครับแล้วคราวนี้ตอนที่เราอินเวอร์เตอร์ขึ้นไปเนี่ยทุกท่านอยากรู้ไหมว่าไฟตรงนี้จะกี่โวลต์นะครับนี่คือจุดอันตรายนะครับวัดพร้อมกันเลยนะกดเปิดนะ3 2 1ได้ยินเสียงปี๊ดแล้วปล่อยนะครับ DC นะครับระวังนะอย่าจับผิดนะเดี๋ยวอินเวอร์เตอร์ทำงานแล้วอันตรายนะครับ700 โวลต์นะครับท่านผู้ชม700 โวลต์นะครับ700 โวลต์นะครับทุกท่านเห็นชัดแล้วนะอันตรายมากนะครับผมปิดนะครับ3 2 1อันตรายแบบสุดๆนะครับอันตรายแบบสุดๆเพราะฉะนั้นจุดตรงนี้เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับ700 โวลต์ตรงนี้เป็นจุดที่เราจะต้องระมัดระวังแล้วไม่ใช่เราจะจิ้มวัดมั่วเลยนะครับการซ่อมอินเวอร์เตอร์ลักษณะนี้หรือการใช้งานเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆแล้วเราสงสัยแล้วเราจะมาวัดอะไรได้เลยนะการวัดเนี่ยก็เพื่อการหาความหมายของมันนะครับไม่ใช่ว่าเราจะวัดเทียบกราวตัวถังเนี่ยได้นะกราวตัวถังเนี่ยเราวัดไม่ได้นะกราวตัวถังแบบนี้นะครับหรือเราจะมาวัดเทียบไฟต่ำก็ไม่ได้นะครับอันตรายนะครับจุดเหล่านี้เป็นสิ่งอันตรายนะครับเครื่องนี้อะไรเสียบ้างนะครับเครื่องนี้ของพี่ท่านนี้เรียบร้อยแล้วแหละนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมได้ทดสอบแบบ full option แล้วแต่ว่าอันนี้มันเป็นการที่ผมแกะออกมาทำคอร์สนะครับแล้วก็มาทำคอร์สสอนนะครับแล้วก็ผมได้แกะออกมาเขาเรียกว่าสังคายนาวงจรข้างล่างมันเกิดออกไซด์แล้วก็ออกกระดาษทรายขัดนะครับพวกไหนที่เป็นตะกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็ทาน้ำยาวานิชนะครับมันจะมีตัว R ตรงนี้นะครับ R จุดตรงนี้นี่ตรงนี้นะเขาขาขาดเลยนะเขาขาขาดเนื่องจากว่าเขาผุนะครับการจะเกิดจากการใช้งานไม่ได้เกิดจากการช็อตนะครับผุจากโดนน้ำแล้วก็เป็น R 7 วัตต์นะครับ7 วัตต์ 10K นะ 10K ตรงนี้เขาใช้ป้องกันการแก้สัญญาณรบกวนนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็พอได้แนวทางอย่างน้อยเราก็ได้รู้แล้วนะว่าหลักการทำงานหลักการวัดนะครับแล้วก็หลักการทดสอบนะครับเราจะต้องมีอะไรบ้างนะครับเนาะอย่างน้อยเราต้องมี power supply นะหาซื้อได้ในลิงก์ที่ผมแนบไว้ให้เนี่ยในตะกร้าเนี่ยลิงก์เนี้ยนะครับจะมี power supply ยี่ห้อเกียวคุนะครับสูงสุด60 โวลต์นะครับ5 แอมป์นะครับตัวนี้เหมาะสำหรับการซ่อมอินเวอร์เตอร์ลักษณะนี้นะก็ลองไปซื้อหาดูส่วนผมเองเนี่ยจะมีสำหรับงาน DIY ของผมเองนะของผมเองเนี่ยจะมีตัวนี้นะครับจะมีสำหรับเอาไว้ทดสอบงาน DIY นะครับงานรีดโหลดนะครับก็จะใช้ตัวนี้แล้วก็ของผมก็จะมีผมใช้เคียวคูนะครับตัวนี้สูงสุด60 โวลต์นะ5 แอมป์นะครับทำไมซ่อมอินเวอร์เตอร์ถึงต้องใช้60 โวลต์5 แอมป์นะครับเพราะว่า
เขาจะมีขายในตลาดเนี่ยมันมี120โวลต์1แอมป์นะครับมันไม่พอนะครับสมมติว่าเราใช้60โวลต์มันก็จะใช้ได้แค่1แอมป์นะครับถ้าเราเอามาทดสอบอินเวอร์เตอร์ลักษณะเนี้ยเวลาสแตนด์บายก็กินไปแล้วเกือบ2แอมป์นะครับพูดง่ายคือถ้าเราไปซื้อ120โวลต์1แอมป์มาเนี่ยไม่พอการทดสอบนะผมก็เลยใช้แค่60โวลต์5แอมป์แต่ว่าตัวเนี้ยผมเอาไว้ซ่อมนะครับเอาไว้ซ่อมเอาไว้จำกัดกระแสเวลาซ่อมป้อนไฟทดสอบแต่จริงๆเวลาทดสอบผมจะใช้ตัวนี้นะครับตัวนี้สามารถรีดกระแสได้สูงนะครับเพราะว่าหม้อแปลงใหญ่แล้วก็เป็นระบบที่เขาออกแบบมาเพื่อรองรับอยู่นะครับผมก็เลยทำการ modify ขึ้นมาได้ประมาณนี้นะครับจุดตรงนี้700โวลต์นะไม่ใช่500โวลต์อย่างที่เราสันนิษฐานแล้วคลีนไลน์ก่อนหน้านี้ผมไม่ได้วัดนะผมก็เลยอยากจะรู้เจ้าตัวเนี้ยเขาทำเท่าไหร่นะครับตัวนี้เป็นระบบ48แต่ทำ DC boost ขึ้นมาเนี่ยได้700โวลต์นะ700โวลต์นะครับประมาณนั้นนะครับคลิปนี้ก็ระมัดระวังกันเอานะแล้วก็การใช้งานจะต้องศึกษารายละเอียดให้ครอบคลุมนะครับเพื่อลดความเสี่ยงนะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ